Aircraft Air Conditioning and Pressurization System วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการทำงานและส่วนประกอบต่างๆของระบบทำความเย็นของอากาศยานและระบบปรับความดันของอากาศยานและเพื่อจัดทำเป็นสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบทำความเย็นและระบบปรับความดันของอากาศยานค่ะขอบเขตคือศึกษาเกี่ยวกับ Air Conditioning System ของ Airbus A320 Family ค่ะ คอร์สเอาไลน์การทำงานของระบบปรับอากาศของอากาศยานโอโซน Air Conditioning System Pressurization System Ventilation System ซึ่งจะแยกเป็นเรื่องของส่วนประกอบและเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่อง Control และ Indicating ค่ะเรื่องแรกการทำงานของระบบปรับอากาศของอากาศยานการทำงานของระบบปรับอากาศของอากาศยานจะเริ่มจากอากาศจากบีดแอร์ส่งไปที่ทีมแอร์วาล์วเพื่อปรับความดันและอุณหภูมิและส่งไปที่ห้องโดยสารในแพ็ก1แพ็ก2เพื่อปรับความดันและอุณหภูมิแล้วส่งไปที่มิกเซอร์ยูนิตเพื่อรอไปผสมกับอากาศที่ถูก Recirculation Fan ดูดมาจากห้องโดยสารเพื่อให้ได้อุณหภูมิและความดันที่ต้องการแล้วนำส่งไปยังห้องโดยสารใหม่อีกครั้งเรื่องต่อไปคือโอโซนโอโซนเป็นก๊าซธรรมชาติมีออกซิเจน3อะตอมซึ่งเกิดจะคล้ายกับออกซิเจนที่เราใช้หายใจแต่แตกต่างกันเพียงจำนวนออกซิเจน1อะตอมแต่กลับให้โทษต่อมนุษย์โอโซนจะอยู่ที่ความสูงประมาณ 30,000 ถึง 160,000 ฟุตขึ้นไปจากผิวโลกมีหน้าที่ปกป้องโลกจากรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV ซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์ในระดับ DNA แม้ได้รับสัมผัสโอโซนเพียงเล็กน้อยแต่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือร้ายแรงกว่านั้นคือส่งผลเสียถึงระบบพันธุกรรมทำให้ภูมิคุ้มกันทางระบบหายใจลดลงในอากาศยานจึงมีโอโซนคอนเวอร์เตอร์หรือโอโซนฟิลเตอร์เพื่อกรองโอโซนก่อนที่จะส่งอากาศเข้าไปยังระบบปรับอากาศยานต่อไปค่ะต่อไปเรื่อง Air Conditioning System ในส่วนแรกจะพูดถึง Component of Air Conditioning System ในอากาศยานจะมีการแบ่งโซนต่างๆเพื่อควบคุมอุณหภูมิและความดันของอากาศที่จะส่งเข้าไปในโซนนั้นๆโดยจะแบ่งโซนได้ดังนี้ก็คือ Cockpit Forward Zone After Zone Avionics Forward Cargo After Cargo ในระบบ Air Conditioning System ส่วนประกอบสำคัญก็คือ Air Conditioning Pack ซึ่งจะแบ่งเป็นแพ็ก1และแพ็ก2และ Air Mixer Unit ค่ะและจะมีส่วนประกอบอื่นอีกคือบีดแอร์จาก Engine และบีดแอร์จาก APU ค่ะและเราจะพูดถึง Emergency Lamp Air ด้วยค่ะหน้านี้จะแสดงถึงระบบ Air Conditioning System โดยที่วงสีฟ้าไว้ก็คือ Air Conditioning Pack ซึ่งในส่วนนี้จะเป็น Air Conditioning Pack 1แต่ใน Air Conditioning Pack 2ก็จะมีการทำงานและส่วนประกอบต่างๆเหมือนกันกับ Air Conditioning Pack 1ค่ะและส่วนลูกศรสีฟ้านี้ก็คือ Mixer Unit ค่ะสำหรับบีดแอร์ที่จะส่งไปยัง Air Conditioning Pack ก็จะมีมาจาก2ระบบคือ Engine มาจาก Turbine Engine จาก Compressor Stage ที่5และ9ซึ่ง Engine เนี่ยจะมี2ตัวคือ Engine 1และ Engine 2 Engine 1จะส่ง
ไปให้ Air Conditioning Pack 1 ส่วน Engine 2 จะส่งไปให้ Air Conditioning Pack 2 ส่วน APU Mid Air จะใช้งานก็ต่อเมื่ออากาศยานยังออนกราวอยู่ค่ะ Mixer Unit รับอากาศจากแพ็ค1แพ็ค2และอากาศจากเคบินที่ถูก Recirculation Fan ดูดเข้ามา แล้วควบคุมอุณหภูมิและปริมาณของอากาศตามความต้องการของสถานการณ์ใดๆเพื่อส่งต่อไปยังเคบินอีกครั้ง ภาพแสดงส่วนประกอบของ Mixer Unit และโลเคชันของ Mixer Unit บนอากาศยานค่ะ ใน Mixer Unit จะมี Mixer Fab Actuator ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมแหล่งที่มาของอากาศที่จะส่งไปยังคอกพิทซึ่งโดยปกตินั้นส่วนของคอกพิทจะเป็นความรับผิดชอบของแพ็คหนึ่งเมื่อ Mixer Fab Actuator อยู่ในตำแหน่ง Close ก็คืออากาศจาก Air Conditioning Pack 1 จะถูกส่งไปยังคอกพิทแต่เมื่อ Mixer Fab Actuator อยู่ในตำแหน่ง Open ก็คือจะได้อากาศจาก Air Conditioning Pack 2 ส่งไปยังคอกพิทค่ะ Air Conditioning Pack จะมีอยู่ 2 ชุดด้วยกัน ซึ่งจะอยู่ใต้ท้องของอากาศยานทางด้านซ้ายและขวา Air Conditioning Pack แต่ละชุดจะมี Heat Exchanger 2 ตัว เพื่อระบายความร้อนจากอากาศที่ได้มาจาก Engine และแต่ละชุดจะมี Air Cycle Machine ซึ่งประกอบไปด้วย Compressor Turbine และ Fan นี่คือส่วนประกอบของ Air Conditioning Pack ค่ะ ก็จะมี Pack Controller Ozone Filter Flow Sensor Flow Control Valve Bypass Valve Ram Air Inlet Flap Anti-Ice Valve Air Cycle Machine Heat Exchanger Reheater Condenser Water Extractor และ Water Injector และ Pack Downstream Check Valve ค่ะวิดีโอนี้แสดงถึงโลเคชันของ Air Conditioning Pack ค่ะสำหรับ Pack Controller มี 2 ชุดด้วยกัน คือ Pack Controller Primary และ Secondary เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่คอยควบคุมอุณหภูมิให้สอดคล้องกับการควบคุมจากโซนคอนโทรลเลอร์โดยตำแหน่งติดตั้งจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของอากาศยานค่ะ สำหรับโอโซนฟิลเตอร์อากาศจาก Bead System ไหลผ่านโอโซนฟิลเตอร์เพื่อลดปริมาณสิ่งปนเปื้อนต่างๆ เช่น สารระเหย คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนโมนอกไซด์ และกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ โดยจะติดตั้งโอโซนฟิลเตอร์ก่อนถึง Flow Control Valveและนี่คือวิดีโอแสดงตำแหน่งของโอโซนฟิลเตอร์ Flow Sensor และ Flow Control Valve Flow Sensor จะเชื่อมต่อกับ Flow Control Valve เพื่อตรวจจับความแตกต่างของความดัน เพื่อแปลงความแตกต่างของความดันนี้เป็นการไหลจริงๆของโฟลว์ทั้งยังสามารถควบคุมการไหลจริงและการไหลที่ต้องการโดยการปรับ Butterfly Valve Flow Control Valve มีการทำงานในระบบ Air Conditioning อยู่ 2 อย่าง ดังนี้ อย่างแรกคือควบคุมปริมาณอากาศที่ไหลในระบบ และอย่างที่ 2 คือสามารถทำงานโดยอัตโนมัติหรือแมนนวล
Flow Sensor ทำหน้าที่วัดความแตกต่างความดันของการไหลที่ไหลผ่านวาล์วโดยความแตกต่างความดันจะถูกแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วส่งไปยังแพ็คคอนโทรลเลอร์ ใบพัดวาล์วติดตั้งอยู่ใต้เพลามีหน้าที่ควบคุมฮอตบีทแอร์เข้า Air Cycle Machine โดยใบพัดวาล์วจะถูกควบคุมและสั่งการจากสเต็ปมอเตอร์และสามารถควบคุมการเปิดและปิดได้จากทั้งแพ็คคอนโทรลเลอร์ Primary และ Secondary ซึ่งจะใช้ Step Counting Signal ในการควบคุมตำแหน่งของใบพัดวาล์ว ภาพนี้คือภาพแสดงส่วนประกอบของใบพัดวาล์วค่ะ Ram Air Inlet Flap อยู่บริเวณใต้ท้องอากาศยานทำหน้าที่ควบคุมอากาศที่จะไหลเข้าแพ็คและจะปิดอย่างสมบูรณ์เมื่อ Take Off และ Landing Ram Air Inlet Actuator คือ AC มอเตอร์ซึ่งถูกควบคุมการจ่ายไฟโดยแพ็คคอนโทรลเลอร์โดยมีสวิตช์ที่ใช้ควบคุมตำแหน่ง2ตำแหน่งคือแบบเปิด 70% และแบบปิดสนิท Anti-Ice Valve มีหน้าที่คอยควบคุมอุณหภูมิเพื่อไม่ให้เกิดน้ำแข็งควบคุมการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าและนิวเมติกจะทำงานเมื่อตรวจพบน้ำแข็งที่ด้านใดด้านหนึ่งของคอนเดนเซอร์และมีโซลีนอยด์ de-energize ควบคุมการทำงานโดยการรักษาอุณหภูมิที่ 15 องศาเซลเซียสค่ะ Air Cycle Machine เป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบปรับอากาศทำหน้าที่ปรับอากาศให้เย็นโดยมีส่วนประกอบหลักคือเทอร์ไบน์คอมเพรสเซอร์และแฟนซึ่งอยู่บนเพลาเดียวกันหน้านี้จะแสดงภาพของ Air Cycle Machine ค่ะสำหรับวิดีโอนี้จะแสดงตำแหน่งของ Air Cycle Machineส่วนประกอบสำคัญของ Air Cycle Machine ก็คือแฟนคอมเพรสเซอร์และเทอร์ไบน์และนี่คือรูปร่างของ Air Cycle Machine ค่ะสีฟ้าจะเป็นแฟนสีเหลืองคือคอมเพรสเซอร์และสีม่วงจะเป็นเทอร์ไบน์ค่ะและภาพนี้จะแสดงอุณหภูมิของอากาศที่อยู่ในบริเวณใดๆของ Air Cycle Machine ค่ะคอมเพรสเซอร์จะทำหน้าที่เพิ่มอุณหภูมิและความดันของอากาศให้สูงขึ้นและเทอร์ไบน์จะทำหน้าที่ให้อากาศขยายตัวและลดอุณหภูมิและลดความดันของอากาศค่ะโดยอากาศส่วนหนึ่งที่เทอร์ไบน์ได้ทำให้อุณหภูมิลดลงแล้วนั้นจะส่งไปหล่อเลี้ยงเพลาเพื่อไม่ให้เพลามีความร้อนมากเกินไปค่ะและอากาศส่วนใหญ่จะส่งต่อไปยังมิกเซอร์ยูนิตค่ะสำหรับส่วน Heat Exchanger Reheater และ Condenser อากาศจะไหลผ่าน Heat Exchanger ทั้งสองตัวคือ Primary Heat Exchanger และ Main Heat Exchanger
และอากาศจะไหลผ่าน reheater เพื่อลดอุณหภูมิให้ต่ำกว่า dew point ก่อนจะเข้าสู่ condenser ค่ะภาพนี้แสดงตำแหน่งของ primary heat exchanger และ main heat exchanger ค่ะวิดีโอนี้แสดงตำแหน่งของ heat exchanger ทั้งสองตัวค่ะ reheater ติดตั้งอยู่ระหว่าง main heat exchanger และ condenser นำอากาศร้อนจาก main heat exchanger มาเพิ่มอุณหภูมิให้อากาศเย็นจาก water extractor ก่อนจะเข้าสู่เทอร์ไบน์วิดีโอแสดงตำแหน่งของ reheater ค่ะต่อไปเป็น condenser ติดตั้งระหว่าง air cycle machine และ mixer unit อากาศร้อนจาก reheater ที่ถูกลดอุณหภูมิแล้วจะถูกส่งมายัง condenser condenser จะช่วยลดอุณหภูมิของอากาศให้ถึงจุด dew point และเกิดการควบแน่นของอากาศค่ะภาพแสดงตำแหน่งของ condenser และแสดงภาพจริงของ condenser วิดีโอแสดงตำแหน่งของ condenser water extractor ทำหน้าที่แยกน้ำและอากาศออกจากกัน โดยจะส่งน้ำไปที่ injector เพื่อใช้ในการผสมกับอากาศที่ได้มาจาก ram air เพื่อช่วยลดอุณหภูมิในส่วนของ heat exchanger ค่ะ ภาพนี้จะแสดงตำแหน่งของ water extractor และ water injector บน air cycle machine water injector จะติดตั้งที่ ram air inlet ก่อนจะถึง heat exchanger เชื่อมต่อกับกระเป๋อเก็บน้ำของ water extractor และจะส่งน้ำภายใต้แรงดันไปบริเวณอากาศร้อนหมายถึงบริเวณ heat exchanger เพื่อใช้การระเหยของน้ำช่วยระบายความร้อนของอากาศ water extractor ติดตั้งอยู่ระหว่าง condenser และ reheater คอยนำน้ำที่ถูกควบแน่นออกจาก condenser และส่งน้ำไปให้กับ water injector แผง downstream check valve คอยกันไม่ให้อากาศไหลย้อนกลับ